สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้หน่อยจะมาสาธิตผัดข้าวเบคอนนะคะ Ladies and gentlemen ดูค่ะน่ากินค่ะนี่คือวัตถุดิบของเรานะคะมีหมูมีเบคอนสับข้าวไข่2 ฟองฟองหนึ่งใช้ทอดเป็นไข่ดาวฟองหนึ่งใส่ในข้าวนะคะมะเขือเทศต้นหอมพริกไทยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาตั้งน้ำมันรอให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไปนะคะผัดจนได้กลิ่นหอมค่ะผัดแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเพราะว่ากระเทียมกับหอมถ้าข้าวผัดเขาก็ต้องให้กระเทียมกับหอมมีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงค่ะจะอร่อยแล้วเราก็ใส่เบคอนลงไปแล้วก็คลุกให้ทั่ว Ladies and gentlemen เพราะเบคอนเขาจะมีน้ำนิดนึงนะคะเขาจะออกเพราะเขาใส่ในช่องฟิตค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือกับพริกไทยลงไป Ladies and gentlemen ค่อยๆคลุกอีกค่ะให้ทั่วค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปแล้วก็คลุกข้าวกับหอมกับเบคอนของเราให้ทั่วค่ะไฟไม่ต้องไฟแรงนะคะแค่ประมาณปานกลางค่ะแล้วเราก็จะมาตอกไข่ของเราเพื่อใส่ลงไปในข้าวผัดนะคะอย่าลืมค่ะอีกลูกหนึ่งเราจะไว้ทำไข่ดาวค่ะเราก็จะเทไข่ลงไปในข้าวค่ะแล้วเราก็ค่อยผัดไปอย่าหยุดมือนะคะเดี๋ยวว่าจะไหม้ค่ะแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำของเราแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะแล้วก็ผัดอีกค่ะจนคลุกกันให้ทั่วเราจะได้ดูว่าที่ข้าวซีอิ๊วดำติดกับที่ข้าวทั้งหมดหรือเปล่านะคะก็ทิ้งไปประมาณสัก 4-5 นาทีแล้วเราก็จะเพิ่มมะเขือเทศกับต้นหอมค่ะเพื่อสวยงามและตกแต่งค่ะผัดไปประมาณสัก10 นาทีนะคะแล้วเราก็จะมาตักใส่ชามค่ะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะนี่ค่ะเมนูง่ายๆนี่เราจะเตรียมไข่ดาวของเราค่ะพอสุกแล้วไข่ดาวเราก็จะวางไว้ข้างบนเลยค่ะแล้วเราก็จะใส่ซอสเมกกี้ปรุงรสนิดนึงค่ะเพื่อความอร่อยนี่ค่ะเมนูง่ายๆทานที่บ้านเพื่อนๆลองทำดูนะคะเมนูง่ายๆแบบทำที่บ้านค่ะอร่อยค่ะขอบคุณนะคะที่ดูใช้หน้าของหน่อยเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะบาย